16 ปีของบททดสอบเนกขัมมะบารมี แม้ต้องพบเจอบททดสอบแสนสาหัสในเส้นทางแห่งการเจริญเนกขัมมะบารมี พระองค์จะต้องผ่านบททดสอบอะไรบ้างแต่ละบททดสอบนั้นจะยาวนานขนาดไหนพระมารดาพระบิดาจะทนเห็นพระองค์ทนทุกข์ทรมานได้หรือไม่และคำทำนายที่ส่งผลต่อชีวิตของพระองค์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันต่อในพระเตมีชาดกตอนที่2กันได้เลยค่ะเหล่านางนมเห็นผิดปกติได้กราบทูลให้พระนางจันทราเทวีทราบพระนางจึงทรงกราบทูลแด่พระเจ้ากาสิกราชพระราชารับสั่งให้เรียกประชุมเหล่าพราหมณ์ตรัสถามถึงความผิดปกติของพระโอรสพราหมณ์กราบทูลพระราชาว่าให้นางนมถวายนมพระกุมารช้ากว่าปกติเมื่อทำเช่นนี้ก็จะทำให้พระกุมารทรงกันแสงขอดื่มนมเองนางนมทั้งหลายก็ปฏิบัติตามได้ถวายน้ำนมแด่พระเตมีกุมารช้ากว่าปกติบางครั้งถวายนมช้ากว่ามื้อหนึ่งบางครั้งไม่ถวายตลอดทั้งวันแม้นพระเตมีจะหิวแสนหิวก็ไม่ทรงกันแสงร้องขอเสวยนมพระมารดาเห็นพระโอรสอดนมนานขนาดนั้นก็สงสารทรงร้อนรนพระทัยว่าลูกหิวจึงให้เสวยน้ำนมจากพระถันของตนเองทารกคนอื่นเมื่อได้ดื่มนมช้ากว่าเวลาบ้างไม่ได้นอนตามเวลาบ้างต่างก็ร้องไห้ละงมไปทั่วแต่พระเตมีกุมารไม่ทรงกันแสงไม่ทรงค่ำครวญไม่ครูพระหัตถ์และพระบาทไม่ส่งเสียงใดๆเพราะถูกภัยจากนรกคุกคามให้หวาดกลัวนางนมทั้งหลายต่างวิเคราะห์กันว่ามือและเท้าของคนง่อยเปลี้ยก็ตามปลายคางของคนใบ้ก็ตามช่องหูของคนหูหนวกก็ตามไม่น่าจะเป็นอย่างนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างเป็นสาเหตุทำให้พระกุมารกลายเป็นเช่นนี้จึงคิดกันว่าจะทดลองพระกุมารเรื่องน้ำนมก่อนแล้วไม่ถวายน้ำนมพระกุมารตลอดทั้งวันแม้ร่างกายพระเตมีจะอ่อนระโหยโรยแรงก็ไม่กันแสงร้องขอนมแม้นางนมจะทดลองไม่ให้ดื่มนมตลอดทั้งวันโดยทำนองนี้เป็นเวลา1 ปีเต็มก็ไม่เห็นพิรุธของพระกุมารแต่อย่างใดเมื่อพระเตมีอายุได้1 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าตามปกติเด็กที่มีอายุ1 ขวบชอบขนมและของเคี้ยวพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยขนมและของเคี้ยวจึงทดลองนำเด็กบริวารทั้งหมดมานั่งห้อมล้อมพระราชกุมารให้นำขนมและของเคี้ยวมากมายไปวางไว้ใกล้ๆพระเตมีปล่อยให้เด็กทั้งหมดยื้อแย่งกันกินขนมตามความชอบใจส่วนพวกอมาตย์พากันยืนแอบสังเกตดูเด็กคนอื่นๆทั้งทะเลาะทั้งยื้อแย่งกันกินขนมส่วนพระเตมีแม้จะหิวแสนหิวก็อดกลั้นบอกตนเองว่าเตมีถ้าต้องการไปนรกก็กินขนมและของเคี้ยวนั้นเพราะกลัวภัยในนรกซึ่งปรากฏอยู่ในห้วงสำนึกจึงไม่ทอดพระเนตรดูขนมและของเคี้ยวเลยแม้พระเตมีจะถูกทดลองด้วยขนมและของเคี้ยวอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีก็ไม่แสดงพิรุธแต่อย่างใดเมื่อพระเตมีอายุได้2 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ2 ขวบชอบผลไม้พวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยผลไม้จึงทดลองนำผลไม้มาวางใกล้ๆพระเตมีและเด็กบริวารแล้วปล่อยให้ยื้อแย่งกันกินผลไม้ตามชอบใจแล้วพากันยืนแอบดูเด็กคนอื่นๆ
ต่างต่อสู้ทบตียื้อแย่งผลไม้มาเคี้ยวกินส่วนพระเตมีบอกตัวเองว่า เตมี ถ้าอยากไปนรกก็กินผลไม้นั้นเถิดเพราะกลัวจะไปเกิดในนรกจึงไม่ชายตาดูผลไม้นั้นเลยแม้พระกุมารถูกทดลองด้วยผลไม้อยู่เช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีก็ไม่แสดงพิรุธแต่อย่างใดเมื่อพระเตมีอายุได้3 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ3 ขวบชอบของเล่นพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยของเล่นจึงทดลองนำรูปช้างปั้นรูปม้าปั้นรูปปั้นสัตว์ต่างๆไปวางไว้ใกล้ๆพระเตมีและเด็กบริวารแล้วปล่อยให้ยื้อแย่งกันตามชอบใจเด็กบริวารต่างต่อสู้ทุบตีกันยื้อแย่งของเล่นที่ตนชอบส่วนพระเตมีทรงอดกลั้นความอยากเล่นของเล่นเอาไว้ไม่เหลียวมองดูอะไรเลยแม้พระกุมารถูกทดลองอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีพวกอมาตย์ก็จับพิรุธพระเตมีไม่ได้เมื่อพระเตมีอายุได้4 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ4 ขวบชอบอาหารที่มีรสแปลกต่างๆพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยอาหารจึงทดลองนำอาหารชนิดต่างๆมากมายมาวางไว้ใกล้ๆพระเตมีและเด็กบริวารปล่อยให้ยื้อแย่งกันกินตามชอบใจเด็กบริวารอื่นๆต่างทำอาหารเป็นคำๆกินกันอย่างอร่อยส่วนพระเตมีทรงอดกลั้นหาได้ชายตามองดูอาหารเหล่านั้นไม่พระองค์บอกตนเองว่าเตมีเจ้าเคยอดอาหารมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจะอดอาหารตายอีกสักชาติก็คงไม่เป็นไรพระมารดาเห็นเช่นนั้นเหมือนพระหฤทัยจะแตกสลายลงให้ได้จึงให้พระโอรสเสวยโภชนาหารด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองแม้นพระกุมารถูกทดลองอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีก็ไม่แสดงพิรุธแต่อย่างใดเมื่อพระเตมีอายุได้5 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ5 ขวบกลัวไฟพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยไฟจึงทดลองด้วยการปลูกเรือนใหญ่ไว้ที่สนามหลวงเรือนนั้นมุงด้วยใบตาลมีประตูเข้าออกหลายทางให้นำพระกุมารและเด็กบริวารเข้าไปในเรือนนั้นแล้วจุดไฟเผาเมื่อพวกเด็กเห็นไฟลุกไหม้ต่างก็กลัวตายร้องไห้เสียงดังลั่นวิ่งหนีออกมาส่วนพระเตมีรำพึงว่าเราถูกเผาด้วยไฟร้อนนี้ก็ยังดีกว่าถูกเผาไหม้ด้วยไฟนรกพระองค์มิได้หวั่นต่อเปลวไฟที่กำลังปะทุไหม้นั้นเลยเมื่อเพลิงลุกลามเข้ามาใกล้พวกอมาตย์ก็อุ้มพระกุมารออกไปแม้จะทดลองอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีก็จับพิรุธพระเตมีไม่ได้เมื่อพระเตมีอายุได้6 พรรษาอมาตย์ทั้งหลายกราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ6 ขวบกลัวช้างตกมันพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยช้างตกมันจึงทดลองนำพระกุมารไปนั่งที่ท้องสนามหลวงแวดล้อมด้วยเด็กบริวารจากนั้นให้ปล่อยช้างเชือกหนึ่งซึ่งถูกฝึกหัดอย่างดีแล้วออกมาช้างนั้นส่งเสียงร้องกึกก้องโกนจนาดเอางวงตีแผ่นดินฝุ่นตลบแสดงอาการดุร้ายพวกเด็กเห็นช้างตกมันแผ่เสียงร้องดุร้ายเช่นนั้นต่างก็ตกใจกลัวตายร้องไห้วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปคนละทิศละทางพระเตมีคิดว่าเราถูกงาช้างตกมันดุร้าย
เชือกนี้แทงตายยังประเสริฐกว่าถูกเผาไหม้ในนรกอันร้ายกาจ จึงสงบนิ่งมิได้สะทกสะท้าน ช้างที่ฝึกดีแล้วนั้นแล่นตรงเข้ามาเอางวงจับพระองค์แกว่งไกวไปมาเหมือนแกว่งกำดอกไม้ทำให้พระกุมารได้รับความลำบากยิ่งนักพวกทหารรีบเข้าไปรับพระกุมารออกจากช้างพระราชาตรัสถามพวกทหารว่า ขณะที่พวกท่านรับพระกุมารมาพระกุมารได้ขยับมือขยับเท้าบ้างหรือไม่พวกทหารกราบทูลว่ามิได้แสดงอาการใดๆเลยแม้จะทดลองด้วยช้างตกมันโดยทำนองนี้เป็นเวลานานแรมปีก็จับพิรุธมิได้ เมื่อพระเตมีอายุได้7 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า โดยทั่วไปเด็กอายุ7 ขวบมักจะกลัวงูพิษพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยงูพิษจึงทดลองนำพระกุมารพร้อมทั้งเด็กบริวารไปนั่งที่ท้องสนามหลวงแล้วปล่อยฝูงงูพิษที่ถอดเขี้ยวเย็บปากแล้วเข้าไปตรงกลางกลุ่มเด็กจึงนั่งห้อมล้อมพระเตมีอยู่เด็กบริวารเห็นงูพิษต่างก็พากันร้องลั่นวิ่งหนีไปด้วยความตกใจกลัวพระเตมีพิจารณาภัยในนรกแล้วดำริว่าเราพินาศไปในปากงูพิษร้ายนี้ยังดีกว่าพินาศไปในนรกอันร้ายกาจแล้วประทับนั่งนิ่งอยู่ฝูงงูพิษต่างเลื้อยตรงเข้ามารัดรอบกายแผ่พังผ่านเหนือเศียรพระกุมารแม้เช่นนั้นพระเตมีก็ไม่ได้หวั่นไหวแม้จะทดลองด้วยงูพิษหลายเป็นเวลานานแรมปีเช่นนี้ก็จับพิรุธพระเตมีไม่ได้จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อพระเตมีอายุได้8 พรรษาอมาตย์ทั้งหลายกราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ8 ขวบชอบฟ้อนรำขับร้องพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยการฟ้อนรำขับร้องจึงทดลองนำพระกุมารพร้อมทั้งเด็กบริวารไปนั่งที่ท้องสนามหลวงและจัดให้มีการแสดงมโหรสพฟ้อนรำอย่างตระการตาเด็กบริวารคนอื่นๆเห็นการแสดงมโหรสพฟ้อนรำต่างก็แสดงอาการล่าเริงยินดีพากันหัวเราะสนุกสนานพระเตมีพิจารณาว่าในนรกไม่มีความรื่นเริงหรือความชุ่มเย็นใจแม้ชั่วขณะหนึ่งจึงนิ่งเฉยมิได้ทอดพระเนตรดูอะไรเลยแม้จะทดลองเช่นนี้เป็นเวลานานแรมปีก็จับพิรุธพระเตมีไม่ได้เมื่อพระเตมีอายุได้9 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่าเด็กอายุ9 ขวบกลัวสัตราวุธพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยสัตราวุธจึงทดลองนำพระกุมารพร้อมเด็กบริวารไปที่ท้องสนามหลวงแล้วปล่อยให้วิ่งเล่นกันตามภาษาในขณะที่เด็กบริวารกำลังเล่นสนุกสนานกันอยู่พรรณชายคนหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นถือดาบคมวาววับดังแก้วผลึกกวัดแกว่งโล่เต้นยักเยื้องท่าทางเข้ามาตะโกนขู่ตวาดว่าใครเป็นโอรสพระเจ้ากาสีคนกาลกินีข้าจะตัดหัวเจ้าเสียด้วยดาบนี้แล้ววิ่งแหวกกลุ่มเด็กตรงเข้าไปหาพระกุมารเด็กบริวารเห็นดังนั้นก็ตกใจกลัวต่างร้องรั่นวิ่งหนีไปคนละทิศละทางพระเตมีทรงรำพึงว่าให้เราพินาศย่อยยับเพราะคมดาบยังจะประเสริฐกว่าพินาศในนรกชายผู้นั้นเอาดาบจ่อลงที่คอตะโกนขู่ว่าข้าจะตัดหัวเจ้าเดี๋ยวนี้แม้เช่นนี้
ก็ไม่สามารถทำให้พระองค์สะดุ้งได้ พระเตมีถูกทดลองเช่นนี้เป็นเวลานานแรมปี ก็จับพิรุธไม่ได้ เมื่อพระเตมีอายุได้10 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เด็กอายุ10 ขวบ กลัวเสียงดัง ควรจะใช้เสียงทดลองพระกุมารว่าหูหนวกหรือไม่ จึงทดลองด้วยการให้คนเป่าสังนั่งอยู่ใต้ที่บรรทม ให้เอาม่านกั้นที่บรรทม เพื่อไม่ให้พระกุมารมองเห็น เจาะเป็นช่องไว้ทั้ง4 ข้างสำหรับสังเกต เมื่อนางนมนำพระกุมารไปบรรทมแล้ว พวกคนเป่าสังก็เป่าขึ้นอย่างดังพร้อมกัน พวกอมาตย์ที่แอบดูก็ไม่เห็นพระองค์เผลอสติ ขยับพระหัตถ์พระบาทหรืออวัยวะอื่นใด พระเตมีถูกทดลองเช่นนี้เป็นเวลานานแรมปี ก็จับพิรุธไม่ได้ เมื่อพระเตมีอายุได้11 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เด็กอายุ11 ขวบ กลัวเสียงกลอง ควรจะทดลองพระกุมารด้วยเสียงกลอง เมื่อล่วงไป1 ปีอมาตย์ทั้งหลายก็จับพิรุธไม่ได้ เมื่อพระเตมีอายุได้12 พรรษาพวกอมาตย์ก็กราบทูลพระราชาว่า เด็กอายุ12 ขวบย่อมกลัวประทีปควรจะทดลองพระกุมารด้วยประทีป จึงทดลองให้พระกุมารบรรทมในที่มืดในเวลากลางคืน คิดว่าพระกุมารจะขยับพระหัตถ์หรือพระบาทบ้าง จึงจุดประทีปดวงหนึ่งและดับอีกดวงสลับกันไปพันปล่อยให้พระโพธิสัตว์บรรทมไปได้ครู่หนึ่งในที่มืดก็ยกแท่นบรรทมขึ้นไปใกล้หม้อประทีปน้ำมันที่กำลังลุกโชกช่วงจุดไฟให้สว่างพร้อมกันทีเดียวแล้วสังเกตดูอาการพระกุมารแต่ก็ไม่เห็นการขยับพระหัตถ์หรือพระบาทแต่อย่างใดเมื่อล่วงไป1 ปีพวกอมาตย์ก็จับพิรุธไม่ได้เมื่อพระเตมีอายุได้13 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เด็กอายุ13 ขวบ เกลียดแมลงวัน ควรจะทดลองพระกุมารด้วยแมลงวัน จึงเอาน้ำอ้อยมาทาทั่วร่างพระกุมารแล้วให้บรรทมในที่มีแมลงวันชุกชุมฝูงแมลงวันได้กลิ่นน้ำอ้อยก็ตอมกินน้ำอ้อยตามร่างกายพระกุมารพระกุมารจึงรู้สึกเจ็บแสบเหมือนถูกเข็มแทงแต่ก็ทรงดำริว่า เราตายในปากแมลงวันยังจะดีเสียกว่า ตายในนรกอเวจี สู้อดกั้นทนทุกข์เวทนานิ่งเสียไม่หวั่นไหวราวกับพระมหาเถระเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อล่วงไป1 ปีอมาตย์ทั้งหลายก็จับพิรุธไม่ได้เมื่อพระเตมีอายุได้14 พรรษาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เมื่อเด็กมีอายุ14 ปีก็นับได้ว่าเป็นหนุ่มแล้ว พวกคนหนุ่มมักรักสวยรักงาม เกลียดสิ่งสกปรกพวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยสิ่งสกปรกโสโครก ตั้งแต่นั้นจึงทดลองปล่อยพระราชกุมารไม่ให้ส่งน้ำไม่จัดที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่นำเสด็จลุกออกจากที่บรรทมพระกุมารก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะนอนเกลือกลั้วสิ่งปฏิกูลที่เหม็นขื่นคาวและสกปรกอยู่ในที่บรรทมนั่นเองแมลงวันก็บินตอมกินของสกปรกกันหึ่งอยู่รอบกายพระชนกพระชลนีประทับข้างๆสุดแสนที่จะเวทนาตรัสว่าเตมีตอนนี้ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วใครเขาจะประคับประคองลูกได้ตลอดไปลูกไม่ละอายหรอกหรือลูกนอนอยู่ทำไมลุกขึ้นอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเธอลูกแล้วตัดพ้อบริพาทด้วยประการต่างๆแม้พระโพธิสัตว์นอนจมอยู่ในกองอุจจาระปัสสาวะซึ่งปฏิกูลน่าขยะแขยงเหม็นขื่นคาวเช่นนั้นก็ทรงวางใจเป็นกลางทรงพิจารณากลิ่นเหม็นของคูดนรกว่าสามารถฟุ้งตลบขึ้นในใจของผู้ที่ยืนอยู่ในที่แสนไกลกว่าคูดนี้มากมายนัก
จึงทรงนิ่งเสีย เมื่อล่วงไป1 ปี พวกอำมาตย์ก็จับพิรุธไม่ได้ เมื่อพระเตมีอายุได้15 พรรษา พวกอำมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เมื่อเด็กอายุ 15 ปีกลัวความร้อน พวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยทานเพลิง พวกอำมาตย์คิดกันว่า พอพระกุมารถูกความร้อนแผดเผาได้รับความทุกข์เมื่อทนไม่ได้ก็จะขยับพระหัตถ์หรือพระบาทเอง จึงนำถาดใส่ถ่านเพลิงจนเต็ม มาวางใต้พระแท่นบรรทมพระเตมี เปลวไฟโหมรุกไหม้ร้อนแรงรอบกาย พระเตมีให้โอวาทตัวเองว่า เตมีไฟในนรกอเวจีร้อนแรงแผ่ไพศาลไปไกลกว่าไฟนี้มากมายหลายพันเท่า สามารถทำลายดวงตา ผู้ที่ยืนมองดูอยู่ห่างออกไปไกล ถึงรัศมี100 โยชน์ได้ ความร้อนของไฟนี้จะเทียบอะไรกับความร้อนในนรกนั้น สู้อดกั้นความร้อนนั้นไม่หวั่นไหวพระชนกพระชนนีทอดพระเนตรเห็นพระกุมารได้รับความทุกข์ทรมานเช่นนั้น พระหทัยแทบแตกสลาย จึงแหวกฝูงชนเข้าไปนำพระกุมารออกมา แล้วตัดวิงวอนว่า เตมีลูกเอ๋ยพ่อกับแม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนงอยเปียเสียขาเพาะมือ เท้า ปากและช่องหูของคนพิการไม่ได้เป็นอย่างนี้พ่อกับแม่ปรารถนาลูกจึงได้ลูกสมปรารถนา ลูกอย่าทำให้พ่อกับแม่ทุกข์ใจเลยอย่าทำให้พ่อกับแม่ถูกพระราชาทั่วชมพูทวีปดูหมิ่นดูแคลนว่ามีลูกง่อยเปียเสียขาเลย แม้พระชนกพระชนนีจะวิงวอนถึงอย่างนี้พระเตมีก็ยังบรรทมนิ่งเหมือนไม่ได้ยินพระดำรัสนั้น พระชนกพระชนนีทั้งสองต่างก็ทรงกันแสงร่ำให้เสด็จจากไปบางคราวพระชนกเสด็จไปวิงวอนพระองค์เดียวบางคราวพระชนนีเสด็จไปวิงวอนพระองค์เดียวบางคราวก็เสด็จไปพร้อมทั้ง2 พระองค์เมื่อล่วงไป1 ปีก็จับพิรุธไม่ได้ในการเมื่อพระเตมีอายุได้16 พรรษาเหล่าอำมาตย์และพราหมณ์ต่างเห็นพ้องกันว่าแม้นพระกุมารจะเป็นง่อยเปลี้ยเป็นใบ้หรือเป็นคนหูหนวกก็ตามแต่บัดนี้พระกุมารเจริญพรรษาเป็นหนุ่มแน่นย่อมมีอารมณ์กำหนัดยินดีในกามตามธรรมชาติของชายหนุ่มเหมือนดอกไม้เมื่อถึงคราวบานก็ต้องแย้มบานพวกเราจะให้นางสนมฟ้อนรำบำเรอยั่วยวนเพื่อทดลองพระกุมารพระเจ้ากาสิกราชรับสั่งให้เรียกนางสนมนักฟ้อนรุ่นดารุณีสัดส่วนเรือนร่างสวดทรงงดงามสมส่วนมารับสั่งว่าหญิงใดสามารถทำให้พระกุมารล่าเริงหรือผูกพันพระกุมารไว้ได้เราจะอภิเษกหญิงนั้นให้เป็นอัครมเหสีของพระกุมารนางนมทั้งหลายสงสนานพระกุมารด้วยน้ำหอมตกแต่งราวกับเทพบุตรให้บรรทมบนพระสิริสายญาติที่แต่งไว้อย่างดีอบห้องให้มีกลิ่นหอมประดับตกแต่งด้วยช่อดอกไม้และเครื่องอบต่างๆแล้วออกไปจากนั้นหญิงดารุณีเหล่านั้นได้พากันแวดล้อมพระเตมีพยายามให้พระเตมีอภิรมย์ด้วยการฟ้อนรำบ้างด้วยการขับร้องอันไพเราะบ้างด้วยการขับกล่อมบทกลอนทำนองสนอบ้างพระโพธิสัตว์ทรงสมบูรณ์ด้วยพระปัญญาอันเลิศมิได้ชายตาดูหญิงเหล่านั้นเลยทรงอธิษฐานว่าหญิงเหล่านี้อย่าได้ถูกเนื้อต้องตัวเราเลยแล้วทรงกั้นลมหายใจเข้าออกพระสรีระของพระองค์ก็กลับแข็งกระด้างทันทีหญิงเหล่านั้นตกใจกลัวคิดว่าพระกุมารไม่ใช่มนุษย์พระกุมารเป็นยักษ์ร่างกายจึงแข็งกระด้างจึงพากันแตกตื่นหนีไปพระราชาตรัสถามหญิงสาวทั้งหลายว่าลูกเราหัวเราะกับพวกเธอบ้างหรือไม่
หญิงสาวทั้งหลายกราบทูลตามความเป็นจริงทำให้พระราชาทรงท้อพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อล่วงไป1 ปีอำมาตย์ทั้งหลายก็จับพิรุธไม่ได้ พระราชาตรัสถามพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะว่า เมื่อแรกที่ลูกเราเกิดพวกท่านบอกเราว่าพระกุมารสมบูรณ์ด้วยบุญยลักษณะอันประเสริฐอันตรายนานาประการไม่สามารถแผ่วผ่านลูกเราได้ บัดนี้ลูกเราเป็นง่อยเปรี้ยเป็นใบทั้งหูหนวกไม่จริงดังคำทำนายพวกท่านจะว่าอย่างไร พวกพราหมณ์เห็นการผิดไปจากนิมิตที่ตนทำนายไว้เช่นนั้นเกรงพระราชทัณฑ์จึงกราบทูลแก้ตัวว่า พระอาญามิพ้นเกล้าพวกข้าพระองค์ทราบรู้นิมิตทั้งหลายจนหมดสิ้นมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เพราะพระกุมารนี้เป็นพระโอรสที่ราชกุลทำความปรารถนาจึงได้มาเมื่อพวกข้าพระองค์กราบทูลว่าเป็นการกินีตั้งแต่แรกประสูติพระองค์ก็จะเสียใจเพราะเหตุนั้นพวกข้าพระองค์จึงไม่กราบทูลให้ทรงทราบตั้งแต่แรก พระราชาตรัสถามเหล่าพราหมณ์ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปพวกพราหมณ์สบโอกาสจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าถ้าพระกุมารยังอยู่ในพระราชมณฑลต่อไปจะประสบข้อกรรมอย่างร้ายแรงถึง3 ประการด้วยกันคือพระองค์จะถึงแก่ชีวิตเสวตฉัตรจะถึงการล่มสลายและพระอัครมเหสีจะถึงแก่ชีวิตควรที่พระองค์จะชักช้าไม่ได้ขอได้โปรดเตรียมรถอวมงคลเทียมด้วยม้าอวมงคลนำพระราชกุมารบรรทมบนรถอวมงคลออกทางประตูทิศตะวันตกขุดหลุมฝังเสียในป่าช้าผีดิบ ลูกเราเป็นกาลกินี จัดลิ้วขบวนแห่กระทำประทักษิณ พรุ่งนี้เช้าลูกจะถูกนำไปฝังที่ป่าช้าผีดิบแล้วนะลูก นายสารถี ท่านก้มหน้าก้มตาขุดหลุมนี้ทำไม ท่านจะใช้หลุมทำอะไร เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนทัน ไม่ใช่พระอินทร์แต่อย่างไร แม้ข้าพระองค์ก็จะบวชกับพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์บวชด้วยเถิด